แล้วค่ะอินทนนท์เมาน์เทนแคมป์เย่เราไปดูที่พักกันดีกว่าฝนตกอะเห็นหมอกเต็มเลยแบบมากินหมูกระทะตรงนี้ได้มีกองไฟให้ความอบอุ่นอยู่ที่พักอินทนนท์เมาน์เทนห้องน้ำตรงนี้ป่ะนี่ห้องอาบน้ำโซนแกงสเตอร์ใช่ไหมพักได้สูงสุด5 คนใช่ไหม6 นะเสริมเตียงจริงมัน4ไงแต่เสริมเตียงได้2 เตียงเขาบอกว่าตอนนี้ไฟดับด้วยตอนนี้ไฟดับอยู่ไฟจะมาเย็นๆใช่ค่ะไฟจะมาเย็นๆหมายถึงไฟพวกนี้หรอไปกินตรงไฟว่าไฟมอร์นิ่งค่ะทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะแล้วก็ไปเดินกิ่วแม่ปานค่ะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
คนตอนนี้เรามาอยู่ที่น้ำตกแม่ยานะคะซึ่งอยู่ในอุทยานนะคะเหนื่อย ก็เดินขึ้นมาชมน้ำตกนะคะทุกคนนี่ใหญ่มากเลย อยู่ข้างหลังนะคะเดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศกันค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่พักคืนที่2ของเรากันแล้วนะคะเราอยู่ที่บ้านภูหมอที่ม่อนแจ่มนะคะทุกคนแต่ว่ามาถึงก็คือมืดแล้วนะคะเรายังไม่ถ่ายภาพบรรยากาศข้างนอกให้ดูนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปถ่ายกันนะคะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปกินหมูกระทะก่อนค่ะ
เคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย